อันยองอาเซโยที่นี่เป็นคาเฟ่ติดทะเลนะคะอยู่ที่อ่าวอุดมหรือว่าทุกคนส่วนใหญ่จะรู้จักว่าแหลมฉบังเนาะวันนี้เราจะมาดูคาเฟ่เล็กๆติดทะเลนะคะสวยมากเลยนี่ทางเข้าจะมาจากสี่แยกอ่าวอุดมแล้วเลี้ยวซ้ายลงมาจนสุดทะเลแล้วก็เลี้ยวซ้ายติดกับร้านป้าหวานนะคะอยู่ตรงข้ามกับวัดใหม่เนินพยอมชื่อบ้านทะเลคาเฟ่เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะตอนเราขับรถลงมาเราก็ขับลงไปแบบนี้เนาะตรงนี้ก็จอดรถได้เหมือนกันนะคะตรงนี้เนาะคือบรรยากาศเงียบมากเลยค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะรถเราจอดอยู่ตรงนี้เนาะมอเตอร์ไซค์จอดเยอะแยะคิดว่าส่วนใหญ่ที่นี่เป็นเด็กมอเกษตรมานะคะบรรยากาศเขาเงียบดีมากเลยค่ะเราจะมาสั่งอาหารกันในนี้โอ้ยลูกชายอันนี้คือมันติดทะเลอ่ะมาถ่ายบรรยากาศมาจะซื้อขนมเขาจะใส่กับปังกรอบ이거 맛있을 거야 맛있을 거 맛있을 거วันนี้อากาศครึ้ม날씨가 약간 흐려서 바다가 조용하고 비 올 것 같고ที่เขาจะติดกับท่าเรืออ่าวอุดมวันนี้ทะเลสงบมากเลยค่ะภายข้างในนะคะบรรยากาศอยากนั่งตรงนั้นนะร้านเขาเล็กๆน่ารักดีนะคะสั่งอาหารโอ้ยชิคกี้พาย여기 가격이 안 비싸 그죠? 아한 땅성 다 있네ขนมก็มีที่จะถึงตอนนี้ได้กาแฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเขามีโลโก้ของเขาคือบ้านทะเลคาเฟ่จะมาชิมแต่ว่าก่อนที่จะชิมเดี๋ยวไปใส่น้ำตาลย่าหวานก่อนค่ะคือพกน้ำตาลย่าหวานมานะคะเดี๋ยวจะลองใส่ตรงนี้พกตลอดเลยค่ะใส่ไปสักหยดใหญ่ๆ2 หยดมันจะสั่งเยอะแล้วก็มีขนมน่ารักเลยนะคะเป็นไอศครีมเดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะลองชิมขนมไอศครีมเดี๋ยวเราแกะอันนี้นะคะอะไรอะคะโอ้ลิงอ๋อแถวนี้มันมีลิงข้างบนเขามีลิงเขายิงลิงอยู่น่ารักมากเลยมันมีสีสวยสีฟ้าสวยมากเลยยึดเป็นแท่งสีเขียวก็มีนะยอนมีฟูรุเซฟูราเซแล้วก็หรูรังเทคสีเหลืองมีสีออกสีครีม
สีขาวให้ยังเช็คพิงคือเทคพิงคือเทคหรือว่าคุณนมสีชมพูตัวนาฬิกาของชิมสีม่วงก่อนเนาะที่สวยอ่ะสวยมากชิมนุ่มเนื้อทาร์ตหวานมากแต่ว่าข้างล่างเขาไม่มีเนาะก็จะมีอย่างข้างบนหวานมากค่ะหวานจริงก่อนนะคะอันนี้ของโปรดเป็นขนมปังกระเทียมค่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูกันนะคะได้อันนี้ดีกว่าเนาะเมื่อกี้ชิมมือแดงมอแดงคุกกี้เห็นมันแดงมันหวานแบบหวานจี๊ดจะมาชิมขนมอันนี้เป็นกระเทียมไทยติดลมจะเป็นของชอบแม่จะมาชิมชีสบนชีสนะคะจะมาดูว่ามันยืดยังไงเป็นเรื่องจะลองชิมก่อนนะเขาบอกว่าให้เราจิ้มมายองเนสจิ้มปุ๊บ이렇게 먹으면 엄청 맛있어요. 맛있다. 미안해. 엄청 맛있어. 잠깐 치즈빵 브로콜리นะคะก็คือเทในลงจะชิมดูนะมันหวานที่ไหนคะก็มีขายนะที่นี่ก็แนะนำนะคะบรรยากาศก็ดีแล้วก็ติดทะเลคือราคาอาหารก็ราคา